ครับวันนี้มาลองรถลูกค้านะครับ4 คันวันนี้ครับกำลังเทสอยู่ก็ฝนตกบ่อยช่วงนี้ครับไม่ค่อยได้มีเวลาจะได้เทสเลยนะครับรอฝนหยุดนะครับนี้ก็มาลุยแฉะครับลุยโคลนลุยอะไรไปเลยนะครับหญ้าสั้นแต่หนาครับ งานสนามหญ้านี่ต้องแบบใบตัดต้องจับนะไม่งั้นคือมันสั้นจริงครับแต่มันหนาอยู่ข้างล่างมันจะกินแรงเครื่องมันจะดันลุยโคลนดูว่ามันตัดได้สั้นกันสั้นเท่าที่สุดแล้วนะครับสั้นที่สุดเลยวิ่งไวได้เลยนะครับวิ่งเร็วเลยลุยไปเลยนี่ก็มีแต่พวกเราครับมาตัดจนไม่มีที่จะตัดแล้วไปทางโน้นทางเมนเผาศพก็ตัดไปหมดแล้วว่าเป็นวงไงวะคือมาเทสนี่ก็แบบลุยไปเลยไปตัดปรับระดับได้นะครับมีไฮดรอลิกไฟฟ้าให้ก็คือกดที่ตัวคันโยกบังคับโดนหินโดนอะไรธรรมดาทางไปหญ้ากระเด็นออกด้านซ้ายเพราะนั้นต้องวิ่งวนขวาก็จะถูกต้องวิ่งเร็วไปเลยน้ำฟุตบอลนี่เหมาะมากคล่องตัวครับคล่องตัวครับตัวเลี้ยวอะไรเงี้ยด้วยคันโยกครับทุกอย่างควบคุมด้วยคันโยก2 อันเท่านั้นซ้ายขวาที่ปรับระดับก็อยู่ที่คันโยกทางนี้ไปการตัดจะปรับระดับเองนะครับตามล้อตามพื้นผิวของหน้างานเห็นไหมครับมันจะห้อยตัวได้จริงถ้าหญ้าสูงมันจะเห็นชัดกว่านี้แต่เดี๋ยวเราตัดจนไม่มีที่จะตัดแล้วตรงที่มันตัดไม่ได้ก็จะเป็นพวกไมยาลาบที่แบบว่าหนามากแล้วก็มันเป็นหลุมครับหลุมเยอะเป็นร่องเป็นอะไรเยอะเงี้ยมันจะไม่เหมาะกับรถนะครับรถจะเหมาะกับงานพื้นเรียบนะครับพื้นเรียบถ้ามีหลุมเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้ครับแต่ก็ไม่ค่อยถูกโลกมันนะครับก็คนขับชำนาญแล้วครับมีท่ายากเยอะถ้าคนชำนาญแล้วเนี่ยมันจะขับได้คล่องเดี๋ยวตัดจนสั้นมันแทบจะมองไม่เห็นว่าตัดไงดูความละเอียดไม่ได้
คือหญ้าสั้นแต่ว่ามันหนาเนี่ยมันจะติดใบแต่อันนี้ไปได้ครับ วิ่งเร็วไปเลยนั่นตัดไอ้ที่ตรงที่มันเป็นหย่อมๆตัดไม่ได้นี่คือมีก้อนหินเยอะครับหินเยอะตัดก็ต้องระวังที่มันรกๆเราก็ไปตัดหมดแล้ววันนี้ก็เป็นการมาตัดมาลองเล็มๆแล้วผมจะพาไปดูว่ายังไงที่มันไม่เหมาะนะครับคือถ้าเป็นไมยราบเฉยๆเนี่ยไม่มีหินแล้วก็ไม่มีร่องมีหลุมเยอะเนี่ยดูหินอย่างเงี้ยเยอะเป็นแบบเหมือนไซต์งานก่อสร้างเก่าครับเขาไม่อยากเอารถเข้ามาเสี่ยงใบเนี่ยเยอะก็เลยไม่เอาเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยมันถ้ามันไม่มีหินนะแล้วก็มันไม่มีร่องมีหลุมอะไรเยอะเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะรถเนี่ยจานตัดอยู่ด้านหน้าเนี่ยถ้ามีหลุมมีอะไรเยอะเนี่ยพอมันลงไปตรงร่องเนี่ยจานมันก็จะค้ำยันกับพื้นเนี่ยนี้เราก็เอาเข้ามาก็เข้ามาได้แค่นี้นะเราก็เข้ามาตัดนะครับมันก็ตัดได้แค่นี้เพราะว่ามันไอ้รกไม่เท่าไหร่มันก็ยังดันไปได้แต่ปัญหาคือมันมีร่องฮะร่องน้ำร่องอะไรเงี้ยเราไม่เห็นอันตรายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้นะฮะก็ไม่เหมาะก็ไม่แนะนำเพราะนั้นมันจะเหมาะกับงานสวนนะครับงานสวนงานอะไรอย่างเงี้ยงานสวนปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผลอะไรอย่างเงี้ยวนรอบโคนต้นเก็บงานเนียนๆอะไรเงี้ยตัดหญ้าบ่อยๆครับเพราะมันคล่องตัวนะไม่ใช่รถบุกเบิกนะครับเหมาะกับพื้นเรียบนะครับนี่เราก็ตัดไปแล้วแปลงเนื้อล่าอ๋อครับเดี๋ยวไอ้เพิ่งต้องน้ำก่อนไปจากนู้นเพิ่งน้ำอะไรเขาไม่เป็นปั๊มน้ำนะ
อันนี้คือยกไปสูงสุดนะครับ ไม่ได้เอาลงต่ำสุดเพราะว่ามันมีทั้งหลุมแล้วก็มันเอียงมันเรามองไม่เห็นพื้นนะฮะก็เนี่ยครับภาพหลังตัดตรงนั้นเป็นกองไม้เลยไม่เข้าไปกองไม้ดูใบโดนกองไม้ไผ่ตรงนั้นก็เป็นริมสระตรงนี้ก็เป็นแอ่งมากไปนะฮะริมสระเราก็เลย ไม่กล้าลงมาเนี่ยครับน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้ไม่กล้าลงมาเลยลงตรงนี้พื้นที่หญ้าหนาก็ปรับระดับตามตัวดันใบก็ปรับระดับตามใบนะครับก็อย่างพื้นที่ตรงนี้ก็เข้าไปได้ครับถ้าไม่มีกิ่งไม้อะไรเยอะเคลียร์กิ่งไม้ออกก็เข้าไปได้นะแต่ก็ค่อยๆเข้าไปต้นไม้เยอะอย่างนี้กิ่งไม้ก็เรียนดีพอสมควรนะครับได้ทางชันลองทางลาดเอียงทางชันประมาณ30 องศาได้ดูมันจะกลับขึ้นมาดูจะขึ้นมาลาดเอียงได้ไหมอ้าวเอียงไหวเฮ้ยไหวไหวเดี๋ยวจะให้มันวิ่งทางนี้ดูจะให้มันดันหญ้าสูงนะดันหญ้าสูงขึ้นมาจะไหวไหมกินครึ่งใบพอมันชันครับกินข้างเดียวพอแล้วฝั่งนั้นจะตกคลองแล้วไหววะ3 แรงครับเครื่องไม่ยังไม่ใช่ตัวใหญ่โอ้ยไหวเฉย
ครับทางลาดเอียงต้นกระถินเดี๋ยวต้นกระถินเข้าไปอ้าวพี่เนี่ยพี่ฮะระวังตกล่องนะมึงอ่ะอายุมาถึงแบบนั้นรถไม่ขาดเลยนะรถแล้วเขาไปต้องลงก่อนนี่ชัดจะมองนี้กันไปเพราะเราวะชัดกันไปเพราะเราหูยางมันถือต่อไหมนี่ตัดกันมานี่เฮ้ยกันมานี่เนินครับเนินประมาณ30 องศาเนี่ยครับตัดให้ดูพื้นที่เป็นเนินหญ้าก็สูงท่วมเอวครับเครื่อง13แรงครับไม่ใช่ตัว18แรงฟรีหน่อยเพราะว่าขึ้นเนินมาเนี่ยครับถ้าไปไม่ไหวก็จะฟรีอย่างนี้แหละรอบเครื่องไม่ถึงตรงนี้เก็บอีกรอบได้ไหมกลับมาได้ไหมเอ้ยเละนี่คือการเทสต้องเอาให้หนักHonda 13แรงครับอันนี้13แรง Honda เครื่องค่อนข้างนิ่มนะครับเดินไปตัดโอ้เสียงแน่นมากครับ Honda ลุยไปเลยลุยโคตรโอ้เฮียเฮ้ยโอ้โหแฉะไม่ได้เอาไปตัดลงสุดนะครับเอาไว้ตัดขึ้นสุดนะครับเนี่ยเพราะว่าพื้นที่เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ลุยโคลนเปียกแฉะโอ้ปีเฮ้ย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 ปีเฮ้ยโอ้ยไปได้ครับผู้ขับมีความชำนาญต่อไม้ต่อหินจริงรถไม่ได้ออกแบบมาให้ลุยขนาดนี้นะฮะไม่ได้ออกแบบมางานลุยขนาดนี้นะครับ เราไว้จัดพื้นที่เรียบนะครับแปลงปลูกแต่ว่าการเทสก็ต้องเอาให้มันหนักไปถึงลูกค้านี่ได้ไม่มีปัญหาที่โครงสร้างรถเนี่ยปรับระดับไปปรับดูผู้ขับปรับระดับลงตัวอากาศกันหญ้าข้างหน้ามันจะปรับตามเวลาเราปรับจานนะครับเราจะตัดได้สั้นตรงนี้มีตอและมีหินเขาเลยไม่เข้าแฉะมากก็ถ้าเป็นแปลงผลไม้พื้นที่ก็จะเรียบๆครับไม่ได้มาให้ลุยขนาดนี้ปีกแล้วเนี่ยต้องไปเก็บงานล้างทำความสะอาดอีกเป็นวันนะไม่วันกว่าจะล้างความสะอาดเก็บสี